สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP สุดพิเศษของช่องพลิกหลังกล่องนั่นก็คือ EP ประกาศรางวัลผู้ชนะพลิกหลังกล่อง Awards ครั้งที่ 2โลโก้มีความพัฒนาจากปีที่แล้วบ้างไหมเนี่ย และบอกได้เลยว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติประหนึ่งออสการ์สาขาสกินแคร์เลยเพราะปีนี้เนี่ยเป็นปีที่อิงเอาผิวหน้าแพ้ง่ายของตัวเองไปเผชิญความเสี่ยงแล้วก็ทดลองสกินแคร์เยอะที่สุดตั้งแต่เกิดมามั่นใจได้เลยว่าสกินแคร์ผู้ชนะทุกตัวในวันนี้เนี่ยจะต้องได้ผ่านเกณฑ์สุดโหดมาแล้วมากมายในด้านส่วนผสมผลลัพธ์ราคาการตลาดความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายเพื่อพิสูจน์ว่ามันดีกว่าตัวอื่นๆในตลาดและที่สำคัญคือเป็นรางวัลที่ซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าอิงไม่ได้รับสปอนเซอร์ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเอาละครับปี 2021 เนี่ยก็เป็นอีก1ปีของการทวงคืนอำนาจจากแบรนด์แล้วก็ผู้ผลิตและเปิดโปงการตลาดไม่ซื่อตรงโดยการช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับส่วนผสมงานวิจัยแล้วก็กระบวนการผลิตมากขึ้นเป็นปีแห่งการเข้าใจการทำงานแล้วก็ความต้องการของผิวตัวเองมากขึ้นและแน่นอนการลดขั้นตอนเพื่อใช้แต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเพราะว่าผิวของเราเนี่ยมันฉลาดอยู่แล้วนะครับอิงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับที่คอยติดตามยูทูบเบอร์คนนี้มาตลอดทั้งปีไม่ว่าจะผ่านร้อนหรือหนาวขาขึ้นหรือขาลงสายพันธุ์เดลต้าหรือโอมิครอนอิงเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่คอยตอกย้ำเราอยู่เสมอในปีนี้เนี่ยก็คือสกินแคร์ที่ดีมีอยู่ในทุกราคาเพียงแค่เราต้องตั้งคำถามเยอะๆแล้วก็มองข้ามการตลาดต่างๆให้ได้เพื่อแสดงสิ่งนี้ให้เห็นเนี่ยผู้ชนะในแต่ละหมวดของวันนี้จะมาจากกลุ่มราคา3เทียร์ด้วยกันนะครับได้แก่ถูกหรือว่าต่ำกว่า500บาทกลางซึ่งก็คือ500ถึง 1,000 บาทแล้วก็แพงนั่นก็คือสกินแคร์ราคา 1,000 อัพนะครับซึ่งจากผู้ชนะทั้ง3เทียร์เนี่ยอิงจะเลือกตัวหนึ่งที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับให้ครองตำแหน่ง Best of the Best แห่งปี 2021 ไปเลยรางวัลในหมวดแรกของค่ำคืนนี้นะครับก็คือโฟมล้างหน้าแล้วบอกได้เลยว่าผู้ชนะในเทียร์ต่ำกว่า500 บาทเนี่ยเลือกยากมากๆเลยเพราะว่าโฟมล้างหน้าลูกรักของอิงส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในราคาต่ำกว่า500 บาททั้งหมดเลยแต่ถ้าเลือกได้แค่ตัวเดียวจริงๆเนี่ยอิงก็ต้องขอยกให้ CeraVe Hydrating Cleanser นะครับเจ้าเดิมเจ้าเก่าผู้ชนะ Best Cleanser ประจำปี 2020 ซึ่งถ้าใครจำได้ในวิดีโอนั้นอิงพูดว่าเดี๋ยวปีหน้าอิงจะลองหาอะไรใหม่ๆมาแทนให้ด้วยนะครับเพราะว่าพูดถึงมันบ่อยมากจนกลัวเพื่อนๆเบื่อแต่ว่าเป็นยังไงล่ะผ่านมา1ปีแล้วก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิมนะครับเพราะอะไรอย่างที่เพื่อนๆที่ติดตามอิงมาสักพักแล้วเนี่ยน่าจะรู้กันดีแล้วนะครับว่าเกราะป้องกันผิวเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยและขั้นตอนล้างหน้าเป็นขั้นตอนที่เสี่ยงต่อการทำลายเกราะป้องกันผิวมากที่สุดซึ่งก็จะนำไปสู่ปัญหาอย่างเช่นผิวขาดน้ำการระคายเคืองสิวที่ไม่หายสักทีนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นเราถึงต้องเลือกโฟมล้างหน้าที่มี surfactants หรือว่าสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนนะครับแล้วก็มีค่า pH ประมาณ 5.5 ซึ่งเป็นค่าที่เหมาะสำหรับผิวของเราซึ่ง CeraVe เนี่ยเขาไม่ได้แค่ติ๊กถูก2ข้อนี้อย่างที่อิงเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าเวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าผิวมันนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยซ้ำซึ่งเป็นอะไรที่อิงไม่ได้ expect ในผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเลยจริงๆถ้าดูจาก ingredient list เนี่ยจะนึกว่าเขาเป็น moisturizer ดีๆตัวหนึ่งเลยด้วยซ้ำมี humectant ช่วยดึงน้ำอย่างเช่น glycerin กับ sodium hyaluronate นะครับแล้วก็มีพวก emollient อย่างเช่น fatty alcohols แล้วก็ ceramides ที่ช่วยทำให้เนื้อเนี่ยมันเป็นครีมข้นๆขึ้นมาเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งแบบอิงมากๆเลยนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ใน Best of 2021 Cleanser ของอิงต่อไปนะครับผู้ชนะ Cleanser ใน Tier 500 ถึง 1,000 บาทของอิงเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Crave Beauty Matcha Hemp Hydrating Cleanser นะครับใช้ตั้งแต่ดีไซน์เก่าจนตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยเป็นเจลล้างหน้าที่ทำให้อิงตั้งตารอการล้างหน้าทุกวันชีวิตคนเรามันต้องน่าเบื่อขนาดไหนถึงตั้งตารอการล้างหน้าเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเจลลี่หนึบๆนะครับที่แปลกตามากๆเลยแต่ว่ามันตีขึ้นมาเป็นฟองเล็กน้อยซึ่งอิงชอบ texture แบบนี้มากๆเลยนะครับตัวเบสของเนื้อเนี่ยจะเป็นน้ำชาเขียวนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสารสกัดธรรมชาติโปรดของอิงเลยเพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระดีๆอย่างเช่น EGCG นะครับแล้วก็ยังช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วยมีน้ำมันกัญชงด้วยนะครับซึ่งเป็นญาติของกัญชาจะไม่มีสารตัว THC ที่ทำให้หายได้แต่ว่าก็ยังมีฤทธิ์ของการต้านการอักเสบแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะครับแล้วก็มี humectants ดีๆอย่างเช่น panthenol glycerin diglycerin แล้วก็ sodium PCA ช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ด้วยซึ่งส่วนตัวเนี่ยยังคิดว่ามันเห็นความแตกต่างจากส่วนผสมพวกนี้จริงๆหลังจากใช้ตัวนี้ล้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลย
นะครับทำให้อิงคิดว่ามันเหมาะสมกับราคาแล้วก็พอใจที่จะจ่ายมากๆเลยถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือว่าตัวอื่นๆที่อธิบายในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่พิกัดไว้ให้ใน description box ด้านล่างด้วยนะครับแต่ว่าไม่ต้องรู้สึกกดดันเลยนะครับอิงใส่ไว้เพื่อความสะดวกซื้อเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเท่านั้นไปกันต่อที่ผู้ชนะ cleanser หมวด counter brand ราคา1,000 อัพกันบ้างนะครับและผู้ชนะที่อิงเลือกเนี่ยก็คือ Tatcha The Rice Wash ปกติเนี่ยอิงจะเป็นคนกลัว counter brand นะครับเพราะว่าผิวแพ้ง่ายแล้วก็เขาจะอัดน้ำหอมมาให้แบบจุกๆเลยนะครับนี่คุณจะขายสกินแคร์หรือขายน้ำหอมแต่โฟมล้างหน้าเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อิงยอมใช้น้ำหอมเป็นครั้งคราวเพราะว่ามันอยู่บนผิวเราแค่แป๊บเดียวแล้วถ้ากลิ่นมันไม่แรงเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยด้วยซึ่งบอกตรงๆว่าทัชฉะตัวนี้มันตอบโจทย์ในแง่นี้มากแล้วก็ดีเกินคาดเลยนะครับกลิ่นซิกเนเจอร์ของทัชฉะเนี่ยมันหอมมากเลยทุกคนแบบถ้าเกิดเขาทำเทียนหอมเนี่ยอิงจะเข้าคิว CF เป็นคนแรกเลยนะครับกลิ่นเหมือนเดินอยู่ในทุ่งส้มยูสุที่ญี่ปุ่นนะครับพูดแล้วก็คิดถึงญี่ปุ่นในแง่ของส่วนผสมเนี่ยตัวนี้เขาก็มีฮาราเซอีก3นะครับซึ่งเป็นส่วนผสมซิกเนเจอร์ของทางทัชฉะอยู่แล้วเป็นการนำข้าวไปหมักนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสารสกัดธรรมชาติโปรดของอิงอีกแล้วเพราะว่ามันสามารถช่วยเรื่อง brightening ได้นอกจากนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือ microcrystalline cellulose นะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบที่พบได้ในเซลล์พืชทางบริษัทขายสารเนี่ยเขาจะขายมาเป็นผงขาวๆอย่างที่เห็นเนี่ยพอใส่มันลงไปในโฟมล้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดเม็ดข้นๆเหนียวๆนะครับช่วยสครับผิวได้แล้วก็ผลัดเซลล์เพื่อความกระจ่างใสได้แบบเบาๆอ่อนโยนมากๆนะครับถ้าใครชอบสครับเนี่ยอิงแนะนำอันนี้แทนพวก walnut shell ของ Huxley แล้วก็ Saint Ives นะครับหรือว่าพวกหินภูเขาไฟใน For Men Cleanser ต่างๆนะครับพอล้างเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกสดชื่นสะอาดแต่ว่าไม่แห้งตึง and the award for best cleanser goes to and Chili Scott Chemist Thailand อ้าวผิดรายการเหรอ ขอให้ Crave Matcha Hemp Hydrating Cleanser เป็นผู้ชนะไปเลยนะครับมีอะไรอยากบอกกับผู้ชมทางบ้านไหมครับหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการลง moisturizer นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งแคตตากรีที่เลือกผู้ชนะยากมากรางวัลในเทียร์ต่ำกว่า500 บาทอิงต้องขอยกให้น้องคนหนึ่งที่อิงมองข้ามมาตลอดเพราะเอาตรงๆเนี่ยแพคเกจจิ้งเขาจืดชืดน่าเบื่อมากเลยเหมือนอะไรที่โดนคุณหมอลงโทษให้ใช้มากกว่าอะไรที่จะซื้อมาใช้เองนะครับแต่ส่วนผสมและผลลัพธ์น่าประทับใจมากๆนั่นก็คือตัว Physiogel AI Lotion ตัวนี้ดูแล้วคอนเซ็ปต์คล้ายกับ CeraVe แบรนด์โปรดของอิงมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวเขามีเทคโนโลยีที่ทางแบรนด์เรียกว่า Biomimic Technology นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือชื่อสวยหรูนั่นแหละของส่วนผสมที่มีส่วนประกอบแล้วก็โครงสร้างคล้ายกับไขมันในเกราะป้องกันผิวของเราแปลว่าอะไรแปลว่าส่วนผสมพวกนี้เนี่ยมันจะสามารถซึมเข้าผิวเราเพื่อเสริมเกราะป้องกันผิวได้ง่ายนะครับคอนเซปต์เดียวกับของ CeraVe นั่นแหละแต่ว่าแบรนด์นั้นเนี่ยเขาจะใช้พวกเซรามายด์เป็นหลักตัวนี้เขาก็มีเซรามายด์3เหมือนกันนะครับแล้วก็มีกลิเซอรินที่เหมือนกับกลิเซอรอลในผิวมีสควอเลนที่เหมือนกับสควอลีนนะครับแล้วก็มี hydrogenated lecithin นะครับที่เหมือนกับเซลล์ในเกราะป้องกันผิวของเราแล้วก็มี palmitamide กับ acetamide MEA ที่จะสามารถช่วยลดการอักเสบแล้วก็ลดความแดงบนผิวได้ด้วยซึ่งจากการใช้เองส่วนตัวอิงบอกได้เลยว่ามันตรงปกนะครับเมื่อเดือนก่อนเนี่ยอิงผิวแดงแสบแล้วก็ระคายเคืองมากๆเลยจากการเลเซอร์แล้วก็การใช้วิตามิน A ก็เลยลองโบกตัวนี้ลงไปก่อนนอนนะครับแล้วตอนตื่นมาเนี่ยก็พบว่าผิวมันอิ่มฟูแล้วก็ดูแดงน้อยลงนะครับเลยคิดว่ามันเหมาะกับใครที่ด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยไม่ถูกกับตัว CeraVe นะครับต่อไปผู้ชนะในหมวด moisturizer tier 500 ถึง 1,000 บาทของอิงในปีนี้ก็คือ Sunjung Barrier Intensive Cream นะครับตัวนี้ได้รางวัลเนื้อน่ากินที่สุดถ้ามันกินได้ก็คงเป็นเมนูมิชลิน3 ดาวไปแล้วเดี๋ยวอิงให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าว่าอิงหมายความว่ายังไงอิงรู้สึกว่าตัวครีมมันมีสัดส่วนของน้ำแล้วก็น้ำมันที่ลงตัวมากๆเลยนะครับมันไม่เหนียวแล้วมันชุ่มชื้นกำลังดีเพราะว่าเขามีน้ำมันดีๆอย่างเช่น sunflower seed oil นะครับที่เป็นตัวที่มีค่า linoleic acid สูงมากๆเลยประมาณ 50-74% มันจะช่วยให้ผิวเนี่ย
เนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวได้ด้วยในขณะที่มีโอกาสในการอุดตันน้อยมากๆเขาใส่คู่กับ Shea Butter กับ Fatty Alcohol ที่ทำให้เนื้อเนี่ยเป็นครีมนุ่มแล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมีพานเทนอลนะครับหรือว่าวิตามิน B5 แล้วก็ส่วนประกอบของสารสกัดใบบัวบกนั่นก็คือ Madecassoside แล้วก็ยังมีสารสกัดจากชาเขียวช่วยปลอบประโลมผิวอีกนอกจากนี้ก็ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ส่วนผสมน้อยนะครับทำให้คิดว่ามันเหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากๆถึงแม้ว่าครีมตัวนี้มันจะออกมาในตลาดนานหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าอิงจะลองมอยส์เจอไรเซอร์ใหม่ๆเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในตัวที่อิงชอบที่สุดซึ่งทำให้อิงคิดว่าบางครั้งอะไรที่มันเรียบง่ายแล้วก็ดีอยู่แล้วมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะๆนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ผิวเราต้องการมากที่สุดก็ได้ของดีเนี่ยยังไงก็กลับมาฮิตใหม่ได้มาดู Tier Counter Brand กันบ้างนะครับผู้ชนะของอิงก็คือ Creme de la Mer เพราะว่าเขามีส่วนผสมดีๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหยอกเล่นเฉยๆนะครับผู้ชนะในหมวดนี้อิงขอให้ IPSA Metabolizer Sensitive นะครับอิงรู้สึกว่า Counter Brand ที่เอาผิวแพ้ง่ายเป็นตัวตั้งเนี่ยมีน้อยมากๆเลยนะครับแบบนับได้ด้วยมือเปล่าข้างเดียวเพราะส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปทางด้านการให้ sensorial experience ที่ดีนะครับอย่างเช่นการใส่กลิ่นหอมหรือว่าการขายการตลาดที่มีเรื่องราวอิงก็เลยค่อนข้างตกใจเมื่อค้นพบว่า IPSA เขาไม่ใส่น้ำหอมใน skin care เลยแล้วโดยรวมอิงรู้สึกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพผิวแล้วก็เกราะป้องกันผิวนะครับเขามีเครื่องช่วยตรวจวัดหลายๆมิติของผิวนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยรู้จักผิวตัวเองมากขึ้นว่ามันแห้งหรือว่ามันขาดน้ำหรือเปล่านะครับแล้วก็เซลล์ผิวสะสมเยอะไหมซึ่งอิงเคยไปลองแล้วก็รีวิวมาแล้วตอนต้นปีนะครับเป็นประสบการณ์ที่เปิดโลกมากๆแล้วอิงก็แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนไปลองใช้บริการดูนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้จักผิวตัวเองมากขึ้นแล้วก็เลือกสกินแคร์ได้เก่งขึ้นเป็นบริการฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเกรงใจเขาเนี่ยก็หยิบสำลีมาสักถุงละกัน ซึ่งหลังจากที่อิงตรวจผิวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัว ME Sensitive มาให้เลือก4สูตรด้วยกันแต่ละตัวก็จะมีสัดส่วนของน้ำมันที่ต่างกันนะครับซึ่งเขาก็จะเลือกว่าตัวไหนเหมาะกับผิวของเรามากที่สุดโดยการดูจากผลที่เครื่องได้ตรวจออกมานั่นเองน้ำมันที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็นน้ำมันจมูกข้าวนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในน้ำมันโปรดของอิงอีกแล้วเพราะว่ามีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระดีๆอย่างเช่นวิตามิน E แล้วก็ Ferulic Acid นะครับช่วยปกป้องผิวเราจากพวกมลภาวะต่างๆที่เป็นสาเหตุของสิวริ้วรอยแล้วก็ปัญหาอีกหลายอย่างเลยเอาจริงๆเนี่ยราคาเขาแรงนะครับขวดละ 2,000 บาทแต่ว่าส่วนผสมใช้ได้เหมาะกับผิวแพ้ง่ายนะครับแล้วก็อย่างน้อยเขามีบริการที่ช่วยให้เราเรียนรู้แล้วก็นำไปต่อยอดในการซื้อสกินแคร์ของเราในอนาคตได้นะครับและผู้ชนะรางวัล Best Moisturizer 2021 ได้แก่ Physiogel AI Lotion Thailand อ้าวผิดอีกแล้วเหรอ คนไทยควรมีมารยาทไหมครับมาถึงรางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับนั่นก็คือ Best Sunscreen หรือว่ากันแดดยอดเยี่ยมในงบต่ำกว่า500 บาทผู้ชนะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Can Make Mermaid Skin Gel SPF 50+ PA บวก 4 ตัวกันแดดที่ราคาดีเกินส่วนผสมสุดๆตัวนี้อิงขอไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าเอาจริงๆรีวิวมาเยอะแล้ว เพื่อนๆน่าจะเบื่อกันหมดแล้วแหละสรุปง่ายๆเลยนะครับเขามีฟิลเตอร์กันแดดอยู่หลายตัวอย่างเช่น Octinoxate กัน UVB มี Titanium Dioxideกับ Zinc Oxide กันทั้ง UVA แล้วก็ UVB ที่สำคัญก็คือเขามีฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆที่อิงแทบจะไม่เคยเห็นในกันแดดราคานี้เลยอย่างเช่น Uvinol A+ ที่กัน UVA แล้วก็ Tenasorb S ที่กันทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะครับความพิเศษก็คือเนื้อของเขามันเป็นเจลครีมที่ชุ่มชื้นมากนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งความขาวเลยเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งผิวผสมแล้วก็ผิวมันก็อาจจะใช้ได้นะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันเยิ้มไปนิดนึงแต่อาชีพนี้ทำให้อิงหยุดอยู่กับที่นานไม่ได้นะครับต้องลองของใหม่อยู่ตลอดก็เลยได้ไปเจอตัวหนึ่งที่ปังมากแล้วก็ได้เป็นผู้ชนะในเทียร์ 500 ถึง 1,000 บาทของอิงนะครับนั่นก็คือตัว Isntree Hyaluronic Acid Watery Sun Gel SPF 50+ PA บวก 4 ตัวจริงๆไม่ค่อยกล้าแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่ามันหาซื้อยากแต่ว่าอิงก็จะแนะนำอยู่ดีนะครับเพราะว่าอิงประทับใจมันมากเขาใช้ฟิลเตอร์กันแดดหลายตัวมากเลยนะครับอย่างเช่น Octisalate Homosalate แล้วก็ Parcel SLX ที่กัน
UVB ได้แล้วก็ฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพดีมากๆอย่างเช่น Uvinol A+ กัน UVA แล้วก็ Tinosorb S กับ M ที่กันได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะครับและมี Niacinamide ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสกับ Hyaluronic Acid หลากหลายขนาดโมเลกุลที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นบนผิวหนังชั้นบนได้นะครับสำหรับอิงเนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือผลิตกับโรงงาน Colmar Korea ใครที่อยู่ในวงการนี้จะรู้จักเป็นอย่างดีเลยเพราะว่าเขาเป็นเหมือน Beyonce ของวงการผลิตกันแดดนะครับมีชื่อเสียงที่โด่งดังระดับโลกแล้วเขาน่าจะผลิตมากกว่าครึ่งหนึ่งของกันแดดทั้งหมดในตลาดเกาหลีตอนนี้แล้วมั้งเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการกันแสงก็น่าจะเชื่อถือได้นะครับสำหรับอิงจุดเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือทุกครั้งที่ใช้จะรู้สึกว่าหน้ามันฉ่ำโกลว์แล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเขาไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กมานะครับเนื้อมันก็เลยเป็นครีมหน่อยคนผิวแห้งผิวผสมเนี่ยน่าจะชอบแต่ว่าใครที่มีผิวมันมากๆก็อาจจะคิดว่ามันเยิ้มไปมาถึงตัวสุดท้ายแล้วผู้ชนะในเทียร์ 1,000 บาทอัพของอิงก็คือ La Roche-Posay Anthelios Shaka Fluid SPF 50 plus PA บวก 4 ตัวในราคา 1,400 บาทสำหรับ 50 ml หยิบเครื่องคิดเลขออกมาเลยนะครับปริมาณกันแดดที่เราต้องใช้สำหรับหน้าเนี่ยก็คือ1/4 ทีสปูนหรือว่า 1.23 ml ต่อครั้งในวันหนึ่งถ้าเกิดต้องทา 2 ครั้งก็จะกลายเป็น 2.46 ml แปลว่าเราจะต้องจ่ายวันละ 70 บาทสำหรับขั้นตอนกันแดดหน้าอย่างเดียวแต่ว่าสำหรับใครที่สู้ไหวเนี่ยพร้อมเปย์นะครับเดี๋ยวอิงจะขอเวลา1นาทีเพื่ออธิบายว่าทำไมคุณควรไปต่อ La Roche-Posay แล้วก็ L'Oreal ที่เป็นบริษัทแม่เนี่ยเป็นบริษัทที่วิจัยเรื่องกันแดดมานานหลาย10 ปีมากซึ่งมีการลงทุนแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับศาสตร์ของแสงแดดแล้วก็ฟิลเตอร์กันแดดมาเยอะมีการตีพิมพ์ในวารสารผิวหนังมาหลากหลายฉบับมากขนาดฟิลเตอร์กันแดดที่เขาใช้ในตัวนี้เนี่ยยังเป็น Maxoryl SX กับ XL ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองเลยที่สำคัญอีกอย่างก็คือเขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขามีเงินทุนเยอะจึงสามารถส่งกันแดดไปทดสอบค่า SPF บนผิวมนุษย์จริงได้ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเป็นแสนเลยเพราะว่าเขาต้องทดสอบบนหลังมนุษย์นะครับแล้วก็ฉายแสงจนกว่าจะเกิดการไหม้แดดแบรนด์ส่วนใหญ่เขาก็เลยไม่ทำกันเขาจะใช้วิธีวัดค่า SPF บนจานเพลทปกตินะครับค่าใช้จ่ายประมาณ 2-3,000 บาทเท่านั้นแต่ว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็สู้แบบทดสอบบนผิวมนุษย์จริงไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้อิงเปรียบเทียบเนี่ยกันแดดของ La Roche-Posay มันเป็นเหมือนประกันชั้นหนึ่งแพงหน่อยแต่ว่ามั่นใจได้ว่าได้การคุ้มครองแล้วก็ปกป้องที่ครบวงจรนะครับและในส่วนเนื้อก็ไม่ทิ้งความขาวแล้วก็ไม่มันเลยเพราะว่ามีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กอยู่พอสมควรทำให้มันเหมาะสำหรับผิวมันผิวผสมแต่สำหรับบางคนที่มีผิวแห้งมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่เอาจริงๆส่วนตัวอิงมีผิวออกไปทางแห้งนะครับแต่ว่าอิงก็ไม่ได้มีปัญหากับตัวนี้เลยและตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมเช่นกันซึ่งอิงโล่งอกมากนะครับเพราะว่าปกติ La Roche-Posay ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่น้ำหอมเยอะมากนะสำหรับแบรนด์เวชสำอางอิงก็งงๆกับเขาเหมือนกันนะและผู้ชนะ Best Sunscreen ปี 2021 ได้แก่ La Roche-Posay Anthelios Shaka Fluid และนี่ก็คือผู้ชนะที่ได้มงทั้งหมดของพลิกหลังกล่อง Awards ประจำปี 2021 นะครับ Crave Matcha Hemp Hydrating Cleanser Physio Gel AI Lotion และ La Roche-Posay Anthelios Shaka Fluid สำหรับ Best Treatment 2021 ที่ประกอบไปด้วยพวก Toner Serum น้ำตบ Essence ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวอิงจะขอเก็บไว้สำหรับวิดีโอแยกนะครับก็ไว้รอติดตามชมได้นะครับสุดท้ายเนี่ยอย่างที่อิงพูดอยู่เสมอสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอิงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเพราะว่าผิวของพวกเรามันไม่เหมือนกันแล้วอิงก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นว่าสกินแคร์ที่ดีเนี่ยมีอยู่ในทุกงบเพียงแค่เราต้องอ่านส่วนผสมแล้วก็รู้จักผิวตัวเองให้ดีเท่านั้นเองก่อนจะจากกันไปเนี่ยอิงขอมีประชาสัมพันธ์สั้นๆนะครับตอนนี้อิงกำลังวุ่นเปิดบริษัทเพื่อพัฒนาช่องแล้วก็แบรนด์ในอนาคตกำลังขยายออฟฟิศแล้วก็ทีมนะครับแล้วก็จะมีการเปิดรับหลากหลายตำแหน่งเลยในช่วงเดือน2เดือนที่จะถึงนี้ซึ่งตำแหน่งแรกที่เปิดรับเลยตอนนี้นะครับก็คือ Content Marketing Executive เดี๋ยวอิงจะแปะรายละเอียดไว้ด้านล่างให้นะครับถ้าใครสนใจอยากทำงานในอุตสาหกรรมบิวตี้นะครับแล้วก็อยากทำงานร่วมกับอิงเนี่ยก็ส่งใบสมัครเข้ามาได้เลยเดี๋ยวอิงจะรีบรออ่านเลยนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับแล้วสกินแคร์โปรดของคุณในปีนี้คืออะไรก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า